ชอบไหมพี่โอชอบไหมชอบไหมลูกชอบไหมครับพาน้องพี่โอมาเที่ยวหาไหนครับวันนี้ป๊าป๊าพามาทำอะไรครับพามาเที่ยวทะเลใช่ไหมชอบนะแต่ไม่กล้าลงน้ำ น้ำแรงบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายเดินเหยียบเอาไม่ต้องเชื่อ